กรณีที่โรงงานเกิดอัคคีภัยขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาชดใช้เครื่องจักรชดใช้โน่นนี่ถามว่ากว่าเครื่องจักรจะไปติดตั้งที่โรงงานเนี่ยใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณปีครึ่งตรงนี้ทำยังไงสวัสดีค่ะกลับมาพบกับ ID Group Channel ของเราเองนะคะวันนี้เรามีแขกพิเศษ2ท่านเลยค่ะอารยาค่ะพี่อารยาอุษณีค่ะผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับประกันภัยเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะทราบกันแล้วนะคะว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันโดยปกติที่เราคุยไป EP ที่แล้วเนี่ยเราจะคุยเรื่อง Insurance การขนส่งการนำเข้าการส่งออกทั่วไปแต่วันนี้เราพิเศษกันไหนๆเราก็เชิญแขกพิเศษของเรามาทั้งทีแล้วผู้เชี่ยวชาญเรื่อง Insurance โดยเฉพาะเลยนะคะวันนี้เรามาลงลึกกันเพิ่มกันสักนิดนึงแต่ว่าถ้าลงลึกเฉยๆมันจะดูกดดันเครียดไปเนาะเอาเป็นว่าให้ท่านทั้งหลายเนี่ยถามคำถามที่อยากรู้หรือสิ่งที่คนทั่วไปไม่รู้อ่ะแล้วแต่มันจำเป็นต้องรู้อะค่ะถามเรามาดีกว่าเราจะได้ไม่เครียดกันเกินไปด้วยเนาะแล้วก็ได้สิ่งที่จำเป็นจริงๆด้วยค่ะงั้นพี่อ้อยถามก่อนแล้วกันเพราะว่าคือสมมุติว่าลูกค้าเราซื้อประกันสินค้าเขาละนำเข้าส่งออกปกติถามว่าถ้าโดยตัวอาคารของเขาเนี่ยหมายถึงว่าถ้าประกันที่ภาพใหญ่กว่านั้นเนี่ยน้องนีเราอธิบายพี่ฟังมีประมาณไหนบ้างประกันตัวอาคารเนี่ยนะคะมันส่วนมากเนี่ยคนรู้จักกันแค่ว่าคำว่าประกันอัคคีภัยซึ่งอัคคีภัยความจริงแล้วมันแค่ไฟไหม้ฟ้าผ่าภัยระเบิดจากแก๊สหุงต้มแค่นั้นแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันมีความคุ้มครองที่มหาศาลมากมายเราเรียกตัวย่อว่า IAR หรือ Industrial All Risks ประกันภัยสรรพภัยค่ะมันไม่ใช่แค่อัคคีภัยที่เราบอกไฟไหม้ฟ้าผ่าเอาง่ายๆเลยเราเจอภัยธรรมชาติกันทุกวันนี้เนี่ยนะคะอย่างเช่นภัยระเบิดภัยลมพายุลูกเห็บน้ำท่วมทั้งหลายพวกนี้รวมถึงสึนามิด้วยนะคะแผ่นดินไหวก็เกิดจากสึนามินะทั้งหมดเนี่ยค่ะเราอะคุ้มครองได้ทั้งหมดเลยและสามารถขยายไปถึงประกันภัยกระจกประกันภัยเงินประกันภัยเครื่องจักรประกันภัยเครื่องใช้ไฟฟ้าภัยเนื่องจากน้ำเนี่ยตัวสำคัญที่สุดเลยนะอย่างที่เราเคสเคยเจอที่ว่าแล้วก็เคสสำระเบิดด้วยที่สมุทรปราการใช่ล่าสุดเนี่ยเคสระเบิดตัวนั้นเนี่ยประกันภัยที่คุ้มครองเนี่ยมันคุ้มครองให้ทั้งหมดทำให้ความเสียหายที่ทางเจ้าของโรงงานต้องจ่ายเนี่ยบรรเทาเยอะรวมไปถึงบุคคลภายนอกที่ได้รับผลกระทบด้วยทั้งต้องอพยพทั้งบ้านเสียหายทั้งพอลูชันหรือมลภาวะทั้งหลายเนี่ยโอ้มันได้เยอะอย่างนั้นเลยเหรอใช่ค่ะคุ้มครองขนาดนั้นเลยอันนี้คืออยู่ในของ IAR เลยใช่แล้วอย่างที่เขาว่าอย่างที่สมมติว่าอย่างเคสเนี้ยที่เราพูดถึงเนี่ยแล้วบ้านเขาสัก40-50 หลังได้ค่ะความเสียหายค่ะประกันจะเคลมเป็นยังไงประกันภัยเนี่ยค่ะเขามีส่วนใช้เวลานานแค่ไหนด้วยได้เลยประกันภัยเนี่ยเขาจะมีส่วนหนึ่งค่ะเรียกว่าประกันความรับผิดต่อบุคคลภายนอกเรียกย่อๆว่า PL ตัวนี้เนี่ยจะคุ้มครองทรัพย์สินและการบาดเจ็บของร่างกายให้กับคนไทยนั้นทั้งหมดเลยคราวนี้ในเมื่อมันมี40-50 หลังเนี่ยเขาก็ให้เราเนี่ยทำข้อเสนอมาลิสต์มาแล้วเขาก็เฉลี่ยจ่ายถูกต้องค่ะผู้เสียหายทั้งหมดสมมุติมี40-50 คนเขาก็ลิสต์มาเลยค่ะว่าแต่ละคนมีความเสียหายเท่าไหร่ยังไงส่วนหนึ่งเขาอาจจะได้จากทางรัฐที่ช่วยจ่ายแล้วที่เหลือเนี่ยเขาจะเฉลี่ยจ่ายตามวงเงินที่ทำประกันภัยเอาไว้เช่นบ้าน5 ล้านก็จ่ายพอชั่นหนึ่งบ้าน20 ล้านก็ตามสัดส่วนคือจ่ายตามสัดส่วนทีนี้ถามนิดนึงนะถ้ากรณีที่โรงงานเกิดอัคคีภัยขึ้นมาแล้วเนี่ยเขาชดใช้เครื่องจักรชดใช้โน่นนี่ถามว่ากว่าเครื่องจักรจะไปติดตั้งที่โรงงานเนี่ยใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณปีครึ่งตรงนี้ทำยังไงตรงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะใช้วิธีว่าชดเชยเป็นเงินแทนตัวเครื่องจักร อันนี้คือค่าเสียโอกาสใช่ค่ะคือการตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีการขยายเขาเรียกความคุ้มครองซึ่งเป็นเหมือน opportunity cost ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะจ่ายเป็นเงิน
พื่อที่ว่าเอาเงินตรงนั้นเนี่ยรีบหาเครื่องจักรชดเชยหรือตัวทดแทนมาแก้ไขให้ก่อน เพื่อให้เราสามารถรันธุรกิจต่อไปได้ อาจจะเป็นการหาสิ่งที่ใกล้เคียงกันจากทางลูกค้าช่วยหาด้วยอะไรด้วย เพื่อบรรเทาให้เร็วที่สุด แต่หมายความว่าสเปคของเครื่องจักรก็ต้องถึงกับที่ ใกล้เคียงกัน ใช่ไหมคะ ใช่ แต่ว่าถ้าเครื่องจักรกรณีที่มันเป็นเทเลเมดขึ้นมา ค่ะ แล้วเราต้องใช้เวลาอะไร ประ ต่า มาณ งๆเนี่ย ปีหนึ่งอย่างเงี้ยปีหนึ่งหรือปีครึ่งเนี่ยหลักเกณฑ์ของประกันภัยก็จะมีวิธีการ หลัก พิ เกณ จา ฑ์ ร ของ ณา ประกันภัยเนี่ยเขาจะต้องดูว่า นะ เราจะทำยังไงให้ลูกค้าเสียโอกาสและเสียการทำงานการเสียเวลาทั้งหลายเนี่ยให้มากที่สุดเขาจะพยายามหาสิ่งทดแทน ถึงจะเป็นเทเลเมดแต่ว่าเขาก็อาจจะหาสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุด หรืออาจจะเป็นตัวเก่า แล้วเอามาrefurbish หรืออะไรทั้งหลาย เอามาแก้ไขเฉพาะหน้าให้ก่อนโดยเร็วที่สุด เขาอาจจะมีการปรึกษากับทางลูกค้าจากทางผู้เชี่ยวชาญ เพราะเราอาจจะมีวิศวกรผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้าน มาช่วยกันให้คำปรึกษาตรงนี้ค่ะ แต่สมมุตินะพี่สงสัยนี่สมมติว่าพี่เป็นวิศวกรแต่ว่าเครื่องจักรของพี่อะสเปคอันเนี้ยเพื่อที่จะผลิตของสิ่งหนึ่ง ค่ะ ซึ่งจริงๆ ตัวนี้เราคือเราผ่านการออกแบบมาละก่อนที่จะส่งมาจากยุโรปหรือทางภาคพื้นเอเชียใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้ในการที่แทนน้องนีบอกว่าเอ้ยอาจจะหาที่เทียบเท่า แต่ถ้าเทียบเท่ามันไม่ ไม่ได้ล่ะจะทำยังไง ซึ่งมันก็จะเกิดประมาณ 8-9 เดือนอย่างเงี้ยเครื่องจักรตัวนี้ ค่ะ อย่างเงี้ยจะทำยังไงได้ ตรงนี้เนี่ยเราจะเป็นการเจรจาคุยกันค่ะ ว่าเราจะแก้ไขอย่างไร อย่างเช่นว่าอ่ะตัวที่เหมือนกันเป๊ะไม่มี มันอาจจะแบ่งพอร์ชั่นกัน 3 ส่วน เอาแต่ละส่วนที่มันมีความใกล้เคียงรวมกัน ค่ะ บวกกับการที่ว่ามีการจ่ายเงินชดเชย ใช้เป็นเงินแทน ใช่ ให้ตรงส่วนนั้นด้วย แต่ทั้งหมดเนี้ยต้องมาจากการเจรจาเท่านั้น เพื่อที่ว่าหา best solution ให้กับลูกค้าก็คือลูกค้าเป็นอันดับหนึ่งที่เราจะต้องดูแลค่ะ โอเคมันก็ เพิ่ เป็น มนิดนึงว่าในการที่ว่าพิจารณาเนี่ยเนื่องด้วยการผลิตต้องผลิตทุกวันอยู่แล้ว 24 ชั่วโมง ถามว่าใช้เวลาในการอย่างนานที่สุดเนี่ยที่ในการจะชดเชยคือลูกค้าเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหนคะ จากการที่เราใช้เวลาในการศึกษากันมานะคะ อืม มันขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลที่ได้จากลูกค้าสำคัญที่สุด ความจริงแล้วเนี่ยเราจ่ายเนี่ยได้ไม่เกิน 1 เดือน ค่ะ หลังจากข้อมูลครบถ้วนทั้งหมด อันนี้ไม่เกิน 1 เดือนในกรณีที่ยอดเยอะมากนะคะ แล้วก็ผ่านการพิจารณา ใช่ แล้ว ค่ะ แต่ถ้ายอดน้อยเนี่ยบางครั้ง 1 สัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์ เราก็ทำให้ได้แล้ว ขึ้นอยู่กับข้อมูลของลูกค้าที่จะซัพพอร์ตเราด้วย มีคำถาม ค่ะ คำว่าข้อมูลในที่นี้เนี่ยปัจจัยหลักอะไรที่ทำให้เกิดการดีเลย์อยากจะ ห รู้ ลาย ๆ ครั้งก็คือว่าเวลาเกิดเหตุเนี่ย อือฮึ เขาต้องขอรายละเอียดเยอะ อืม บางเรื่องคือต้องขอใบแจ้งความ อืม บางเรื่องเนี่ยก็คือลิสต์ความเสียหาย อืม ค่าใช้จ่าย อืม อย่างเช่นสถานที่เนี่ยตึกที่เราพูดถึงเนี่ย อืม มันต้องมีเลยกระเบื้องกี่แผ่น เหล็กเท่าไหร่กี่ชิ้นอย่างไร แต่ถ้าเกิดคุณทำมาเป็นล่ำซ้ำมาเลย 5 ล้าน รวมค่าแรง ตรงเนี้ยเราไม่สามารถที่จะกระจายให้คุณได้ มันก็จะเสียเวลาหรืออะไหล่บางตัว อืม ที่ต้องนำเข้า โอเค หรือบางอย่างเนี่ยที่ทางเขาเนี่ยไม่สามารถหาให้เราได้อย่างที่บอกว่าเป็นเครื่องจักรที่ไม่สามารถจะหาเทียบเท่า ใช่ ตรงนี้คุณต้องหาข้อมูลให้เราเพิ่มเติม ซึ่งก็ซัพพอร์ตโดยพวก ใช่ เอกสารที่เราติดต่อ ใช่ ซัพพลายเออร์ ใช่รวมทั้งพวกใบ invoice PL อะไรทั้งหลายพวกเนี้ยค่ะ มีข้อสำคัญมาก เพราะว่าในเรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องภาษีเรื่องอะไรมารวมด้วยตรงนี้ ยิ่งข้อมูลครบรูปถ่าย CCTV หรืออะไรหลาย ๆ ครั้ง ที่เราจะเจอเหตุว่า อ้าว ไปดู CCTV เห็นแล้วอะว่าเกิดเหตุหล่นที่ต่างประเทศไม่ใช่ความผิดเรา ใช่ ตรงนี้เนี่ย ใช่ ยิ่งเรารีบพุชรีบหาข้อมูลมันยังไม่หายค่ะ แต่ถ้าเกิดเราอะเงียบหายไปรอประกันทำข้อมูลส่วนนี้มันอาจจะถูกลันไปแล้ว จากการที่เราจะชนะหรือจะได้อะไรที่เร็วขึ้นจะช้าลง เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเหตุเนี่ยการให้ความร่วมมือกับประกัน เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เร็วที่สุดและครบถ้วนที่สุดมีส่วนอย่างมากเลยค่ะ อย่างนี้ปกติแล้วเนี่ยเท่าที่พี่ทราบมานะก็คือว่าจะต้องมีการไล่เบี้ย ค่ะ สมมติว่าเคลมให้พี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ทางประกันภัยเนี่ยก็ต้องไปไล่เบี้ยเอากับคนที่ทำให้เกิดความสูญเสียตรงนั้นขึ้น ค่ะ แต่ถ้าเคสที่เป็นกรณีที่ว่าที่เราเคยเห็นกันในข่าวอากาศร้อน สันดาป แล้วไฟมันไปติด มันสันดาป ไฟไม่ ขึ้นมา ย่าอย่างเงี้ยแล้วปรากฏลามเข้ามาถึงตัวโรงงานแล้วเกิดความเสียหายเกิดขึ้นอย่างเงี้ย ค่ะ ทางประกันภัยจะไล่เบี้ยกันยังไงคะ
ทางประกันภัยเขาต้องดูเหตุก่อน เบื้องต้นเขาจะดูเหตุเพราะเขาจะมีทีมที่ไปดูค่ะ เมื่อดูเหตุปุ๊บถ้ามันเกิดจากภัยธรรมชาติตรงนี้เขารับผิดชอบให้เราเลย ไม่ต้องไปดูการไล่เบี้ยหรืออะไรนะคะเพราะการไล่เบี้ยเนี่ยมันจะต้องเป็นข้อหนึ่งอยู่ในกรมธรรม์ในบางกรมธรรม์จะมีคำว่าสละสิทธิ์การไล่เบี้ยตรงนั้นเราก็ไล่เบี้ยไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดอย่างล่าสุดของเราเนี่ยเกิดจากสารเคมีที่เป็นสันดาปขึ้นมาข้อมูลมันมาตรงเราก็ต้องจ่าย พิสูจน์ได้ค่ะแต่ว่าจะต้องมีแจ้งความเป็นหลักฐานและกองพิสูจน์หลักฐานค่ะเขาจะออกมาเลยออกมาตรวจสอบแล้วทำรีพอร์ตออกมาตัวนี้แหละเป็นตัวหลักที่เราจะใช้ในการเคลมประกันทีนี้น้องนีมีข้อถามสักนิดนึงได้ไหมขอแทรกตรงนี้นิดนึงคือจะถามว่าสมมุติว่าห่างไปประมาณสัก1 กิโลนะเจ้าของที่เขาเผาป่าแล้วจากการเผาของเขาเนี่ยมันอากาศแห้งมันรุกรามมาถึงที่ของเราแล้วที่ของเรามีโรงงานตั้งอยู่มันเกิดอัคคีภัยขึ้นมาเนี่ยการไล่เบี้ยนี้ต้องไล่เบี้ยไหมหรือถือเป็นอัคคีภัยที่เกิดจากธรรมชาติเพราะจริงๆเราไม่ได้เผาแต่อีกเพื่อนบ้านอะมาเป็นคนเผาเพิ่งเกิดข่าวเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยยังไงเราก็คงหนีการรับผิดชอบไม่ได้เพราะมันเกิดจากทางเราที่เป็นคนกันเผานะคะอย่างในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าการเสียชีวิตหรืออะไรตรงนั้นประกันจะมีการไปจ่ายหรืออะไรใช่นั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ในแง่กฎหมายก็อีกส่วนหนึ่งคนละส่วนกันแต่ว่าเขาเป็นไล่เบี้ยคนที่เผาแต่เรานี่ประกันเขาจะถือว่าชดใช้ไหมหรือว่าถือว่าเป็นเคสอัคคีภัยธรรมชาติหรือว่าอะไรให้คุณก่อนแล้วไปไล่เบี้ยต่อเพราะว่าเขาถือว่าการไล่เบี้ยตรงนั้นเสียเวลาเขาจะรีบแก้ปัญหาให้ทางลูกค้าก่อนแต่ทางลูกค้าก็ต้องช่วยในการที่ว่าไปแจ้งความเป็นหลักฐานว่าเราโดนจากตรงนี้ยิ่งถ้าเราเกิดมี CCTV ตัวนี้สำคัญที่สุดเลยนะมันจะช่วยได้มากเลยพอแจ้งความเป็นหลักฐานมีกองพิสูจน์หลักฐานออกมาเพราะว่าอัคคีภัยเนี่ยเป็นเคสเดียวนะที่จะต้องมีกองพิสูจน์หลักฐานออกมาตรวจด้วยเมื่อได้รีพอร์ตตัวนั้นมาประกันภัยจะรีบโปรเซสที่เหลือให้ทั้งหมดค่ะแล้วก็พี่มีคำถามนิดนึงสมมติว่าอย่างภาพที่เราเห็นความผิดเราเห็นจาก CCTV เห็นจากเอกสารเห็นจากความพิสูจน์ค่ะแล้วเคสที่ว่ามีลูกค้าสมมติว่าเราผลิตอะไรสักอย่างแล้วมันเกิดเสียเกิดมลภาวะแล้วลูกค้าเข้ามาเคลมว่าเฮ้ยที่เขาเป็นรู้สึกผวาทุกวันนอนฝันร้ายเกิดเป็นแผลผิวหนังเนี่ยเป็นอะไรขึ้นมาโรงงานเราอันนี้ IAR นี่ cover อยู่ไหมคะมันขึ้นอยู่กับตัวกรมธรรม์ค่ะเพราะตัวนี้จะเป็นส่วนขยายกรมธรรม์บางกรมธรรม์และหลายๆกรมธรรม์จะระบุเลยว่าไม่คุ้มครองภัยอันเกิดจากมลภาวะเป็นพิษทั้งทางอากาศทางน้ำทางอะไรเราจะต้องระบุตรงนี้เข้าไปนะคะเพราะว่าอย่างเช่นหน่วยงานของภาครัฐที่เรือเนี่ยเกิดน้ำมันรั่วไปนะคะทำให้เกิดโอ้โหทั้งปะการังทั้งบ้านคนตรงนี้เนี่ยเขามีประกันภัยคุ้มครองบุคคลภายนอกทั้งทางด้านทรัพย์สินและร่างกายอย่างตรงเคสนี้เนี่ยมันจะเป็นเคสที่เป็นร่างกายนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เกิดการบาดเจ็บแต่มันมีผลต่อจิตใจตรงนี้เนี่ยเราจะใช้วิธีว่าใช้ใบรับรองแพทย์ค่ะเป็นตัวที่ว่าจะยืนยันสรุปตรงนี้แล้วก็มาคุยกันโอเคพูดไอเดียแล้วก็ตะกี้ที่บอกว่าอย่างสมมติว่าน้ำมันรั่วกลางทะเลถามว่าเวลาประกันภัยเคลมให้แล้วเนี่ยเขาจะเงินก้อนที่เคลมไปจ่ายให้ปะการังไปจ่ายให้น้ำทะเลหรือจ่ายให้ใครอันนี้ที่สงสัยก็คือเขาจะมีหลายส่วนที่เป็นชาวบ้านก็คือส่วนที่เป็นทรัพย์สินเขาก็จะจ่ายส่วนหนึ่งทรัพย์สินเสียหายมันโดนดำไปหมดส่วนที่เป็นบุคคลที่โดนน้ำมันโดนอะไรและส่วนที่เป็นหน่วยงานที่ดูแลธรรมชาติตรงนี้ค่ะและอย่างชาวประมงที่ต้องหาใช่กำลังจะถามนะว่าที่กำลังเลี้ยงกระชังอะไรพวกนี้ส่วนนี้แล้วก็ที่อาชีพออกไปจับแล้วมันจับไม่ได้เพราะทะเลมันคือตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นการประเมินค่ะประเมินเหมือนกับว่าพูดง่ายๆรายได้ของคุณแต่ละวันช่วงนี้เท่าไหร่ยังไงแล้วคุณจะไม่มีรายได้กี่วันคำนวณเป็นเงินเท่าไหร่อะไรยังไงตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการลงไปศึกษาตรวจสอบแล้วก็ทำวิจัยเพื่อให้
เหมือนกับได้ผลที่ดีที่สุดกับทุกฝ่ายค่ะ แต่ว่าหน่วยงานที่สำคัญก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวกับธรรมชาติตรงนี้เนี่ยที่ดูแลธรรมชาติตรงเนี้ยจะเป็นผู้รับ เป็นผู้นำในการเคลม ถูกต้องค่ะ ถ้าอย่างนี้แล้ว IAL ตัวนี้ cover ของตัวที่ว่าเรือน้ำมันรั่วได้อย่างไร ตัวนั้นเนี่ยจะเป็นการทำพิเศษค่ะ คือต่อท้ายสัญ ใช่ ญา ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะบอกว่าเรือลำหนึ่งอ่ะกิจการอย่างขุดน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าเป็น industrial อย่างหนึ่ง ค่ะ ใช่ไหมคะ มันคือ marine house ค่ะ เป็นประกันภัยตัวเรือ ตรงนี้ส่วนมากเขาก็จะบังคับทำเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยคนจะไม่ค่อยทำ ใช่ เพ อย่า ราะ ง ว่า ถ้า มัน พี่เป็น แพง ชาวถ้าพี่เป็นชาวประมงเฮ้ย ค่ะ น้ำมันรั่ว ค่ะ พี่จะเคลมของใครพี่ไม่รู้เลย อย่างครั้งก่อนเนี่ยมีเรือลำหนึ่งเป็นเรือเหมือนสปีดโบ๊ทแล้วไปเกิดเหตุระเบิด หรืออะไรขึ้นมาตรงนั้นเนี่ยความจริงตอนแรกคันนั้นเกือบจะทำประกันภัยกับเรานะ แต่ด้วยเบี้ยที่แพง พอเบี้ยมันเป็นแสนก็เลยไม่ได้ทำค่ะ ตรงนั้นเนี่ยก็เลยไม่มีความคุ้มครองค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยน้องดีสำหรับเรื่อง IAL ค่ะ นี้นะคะ เพราะว่าทำให้พวกพี่ได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นเยอะเลย ค่ะ อาจทวนนิดนึงก็คือ industrial all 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 risk คือแปลว่าความเสี่ยงทั้งหมดของอุตสาหกรรม ใช่ ค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่อายามากนะคะ ที่มาร่วมสนทนากับพวกเรานะคะ ดีใจด้วยที่ได้เจอคุณนีด้วยกับคุณน้อยด้วย แล้วท้าที่สุ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามพวกเรามาตลอดนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย